สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำขนมกันค่ะ อันนี้เป็นขนมเทียนนะคะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมไส้ขนมก่อนนะคะ เราใช้ถั่วเหลืองนะคะแช่น้ำไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็เอามาต้มใส่น้ำนิดเดียวแล้วก็ใส่ตะแกรงให้เสด็จน้ำค่ะเราใช้ยี่ห้อนี้นะคะไร่ทิพย์สะอาดแล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะเราจะทำเป็นไส้ถั่วเหลืองผสมมะพร้าวนะคะแล้วก็เลยต้องขูดมะพร้าวช่วยแม่ขูดมะพร้าวค่ะใช้มะพร้าวทั้งหมด2ลูกค่ะมาขูดมะพร้าวกันค่ะเราใช้กระต่ายขูดมะพร้าวนะคะคลาสสิกมากค่ะแม่จะชอบใช้อะไรที่ยังโบราณนะคะแถวบ้านแถวนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมน้ำร้อนมาแช่ดอกอัญชันนะคะเอาไว้ผสมแป้งข้าวเหนียวค่ะต่อไปเราได้เนื้อมะพร้าวแล้วเราก็ตั้งกระทะค่ะใส่น้ำตาลไปด้วยนะคะน้ำตาล1 กิโลเราเทไม่หมดนะคะใส่ประมาณ7 ขีดค่ะใส่ถั่วเหลืองลงไปค่ะก็เคี่ยวจนกระทั่งเหนียวหนึบจนเข้ากันหมดนะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะรีไฟในระดับเบาที่สุดเลยค่ะเพราะว่าเราจะเคี่ยวจนกระทั่งมันเหนียวเป็นเนื้อเดียวกันมันจะได้ไม่ติดกระทะนะคะจะได้ไม่ไหม้ด้วยค่ะแม่เราใช้เตาแก๊สรุ่นนี้นะคะใช้มาหลายปีแล้วทนมากสตาร์เวลค่ะ30 นาทีผ่านไปไส้ขนมเราเสร็จแล้วค่ะเหนียวหนึบน่าทานมากค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็มาผสมแป้งข้าวเหนียวกันนะคะเราใช้แป้งข้าวเหนียวตราใบหยกนะคะผสมไป1 กิโลก่อนค่ะใส่น้ำตาลลงไปประมาณ3 ขีดนะคะเราจะทำแป้ง2 สีนะคะเป็นแป้งใบเตยอันนี้เป็นน้ำใบเตยที่คุณแม่คั้นไว้แล้วนะคะซึ่งใบเตยเราก็ปลูกเองนะคะเอามาใส่เพื่อให้แป้งมีกลิ่นหอมมีสีเขียวน่าทานนะคะนี่แหละค่ะใบเตยที่เราปลูกที่บ้านก็ได้ใช้เรื่อยๆนะคะไม่ต้องไปซื้อค่ะใช้เวลานวดประมาณ15 นาทีนะคะแป้งเป็นก้อนนิ่มแล้วค่ะคลิปนี้เราทำกินเองในครอบครัวนะคะเราไม่ได้ทำขายนะคะเราก็เลยใช้มือเปล่าไม่ใส่ถุงมือค่ะตอนนี้ดอกอัญชันก็ละลายน้ำเต็มที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะคั้นเอาแต่น้ำนะคะดอกอัญชันเราก็เก็บเองจากรั้วหน้าบ้านนะคะแม่ปลูกไว้ค่ะก็ไปประมาณ12-15 ดอกนะคะถ้าชอบสีเข้มๆก็ใส่เยอะนะคะแต่เราชอบสีออกฟ้าๆม่วงๆค่ะเอามาคั้นเอาแต่น้ำนะคะเสร็จแล้วก็เอาไปผสมแป้งนวดค่ะเราใช้แป้งประมาณครึ่งกิโลค่ะเพราะว่าดอกอัญชันของเรามันไม่เยอะนะคะ
เวลานวดแป้งเราจะค่อยๆเทน้ำใส่ลงไปทีละนิดนะคะ15 นาทีก็เป็นก้อนแล้วเหมือนเดิมค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไปเหมือนเดิมนะคะนิดหน่อยก็ประมาณ3 ขีดนะคะน้ำตาลของเราใช้ยี่ห้อบลูมจากโรงน้ำตาลบุรีรัมย์นะคะนวดแป้งเสร็จแล้วแม่ก็จะเอาแป้งแช่ตู้เย็นไว้นะคะแล้วค่อยตื่นมาห่อตี 4 ตี 5ค่ะเพราะว่าตอนนี้ได้เวลานอนแล้วค่ะตี 4แล้วค่ะทุกคนเราตื่นตี 4มาเช็ดใบตองที่แม่ตากไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะขั้นตอนต่อไปแล้วก็ปั้นแป้งเป็นวงกลมแล้วก็ใส่ไส้เอาไว้นะคะก่อนจะห่อเราก็จุ่มแป้งลงในน้ำกะทิที่เราคั้นไว้นะคะเพื่อไม่ให้เนื้อแป้งมันติดใบตองเวลาเรานำไปนึ่งนะคะเนี่ยแหละค่ะหน้าตาก่อนที่เราจะห่อขนมเทียน2 สีนะคะเราใช้เตาถ่านนึ่งนอกบ้านนะคะ นี่นะคะเราแกะออกมาแล้วก็สามารถมองเห็นไส้ขนมได้เลยนะคะน่าทานไหมเอ่ยใครที่ยังไม่เคยทำเองก็สามารถนำสูตรไปลองทำตามได้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ